ที่เป็นแบบเป็นบ้านเป็นไม้สนเนี่ยนะคะนี่ห้องพักนะคะแล้วก็นี่จะเป็นวิวของเลคนะคะทะเลสาบเลคไบคานซึ่งเป็นทะเลสาบที่กว้างที่สุดเลยค่ะโชคดีที่ว่าได้อยู่แบบบรรยากาศแบบชาวบ้านจริงๆเลยอ่ะเนี่ยมองไปไกลๆน่าคือเลคสวยมากเลย